ตอนนี้นะฮะแล้วก็มาถึงสะพานน้ำตกเราก็จะไปน้ำตกก่อนนะโอ้อันนี้นะคะเส้นทางน้ำตกแล้วก็แวะซื้อไส้กรอกอีสานมากินด้วยนะหลานน่าจะหิวเลยหมดแรงข้าวต้มแต่ถ้าเติมพลังไส้กรอกเข้าไปก็คิดว่าน่าจะเดินเขาหมวกได้จนจบหุบเขาตีนไก่ของเราในวันนี้เดาแล้วว่าน่าจะหิวแต่เดี๋ยวเราลงป่าไปเราไปหาร้านกินข้าวกันดีกว่าเอาร้านไหนดีก็ไปเล่นน้ำตกต่อโอ้เนี่ยแล้วคือดูทางเดินขึ้นอีกนะอันนี้ทางลงใช่ไหมแต่ว่าพอเรากลับไปทางนั้นก็น่าจะสบายขึ้นนะมีคนมาแล้ววะยังไม่เจอกันเดี๋ยวใกล้ค่อยหลบวิ่งนะไม่ต้องวิ่งหรอกทางมันแคบอย่างนี้ลบนี่เดี๋ยวพวกการหลบตรงนี้ก็ได้อยู่เธอไม่ต้องวิ่งหรอกนะเอามาอยู่นี่มันดีเดินแล้วล่ะกินกัญชาบ้างเดี๋ยวเว้อยิ้มไปประกันไปก่อนเธอไปก่อนถ่ายให้เห็นหลานถ่ายให้มันละต้องจ้ะมาถ่ายให้ก็ได้ไม่เอาเดี๋ยวตัวเองถือของเยอะแยะแล้วอ่ะเดี๋ยวเราใกล้ๆถึงเราค่อยถ่ายอีกรอบหนึ่งนะคะถ่ายไม่ใช่เข้าห้องน้ำนะเดี๋ยวไปเจอกันที่น้ำตกอ่ะก็พอดีว่าพอดีมีต้นไม้ยักษ์แล้วก็มีน้ำด้วยเอ๊ะนั่นอะไรไปไหนอะทางไปไหนไม่รู้นะเหมือนได้ยินเสียงน้ำตกมาแล้วเนี่ยได้ยินปะไปแล้วเดี๋ยวโกกิจะได้ไปกินไส้กรอกริมน้ำตกแล้วก็เล่นน้ำซะหน่อยให้สดชื่นหายเหนื่อยแล้วก็เดินกลับเก่งจังเลยครับน้องเอาป้าได้ยินไหมโกกีมาดูน้องน้องเก่งไหมล่ะพี่เขาก็เก่งไหมพี่เขาเดินลุยเลยเห็นไหมทุกไปก่อนเลยระวังหลงดูทางน้อง4 ขวบครึ่งนี่เลยวันนี้4 ขวบเห็นไหมไปเนาะครับเก่งมากน้อง4มาก็เต็งไปจับทำไมล่ะนี่อันนี้เขาก็เก่งมากก็กี่ดูใช่เปล่าถามลุงสิใช่เปล่าพันนี้เปล่าป่าต่อได้ป่ะป่าต่อเธอลงได้หรือเปล่าลงไม่ได้ป่ะนี่ไม่มาถึงโอ้โหจ้าไหนหลานฉันอยู่ตรงไหนระวังลื่นนะคะใกล้ถึงแล้วจุดหมายอยู่ข้างซ้ายเอามันดับไปแล้วตอนนี้แล้วก็ใกล้จะถึงน้ำตกแล้วนะคะที่ได้ยินก็คือมันน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายระวังนะครับพี่โกก็ระวังนะครับ
ระวังสะดุดหินนะครับเนี่ย ดูไส้กรอกแล้วดิโหต้นอะไร วู้นี่ครับ ยังไงถึงแล้วถึงแล้วครับท่านผู้ชม น้ำตกสลัดได้ สลัดได้สลัดได้ได้ ไหนอะไหนที่เห็นในรูปที่ใหญ่ๆอะ นู่นอยู่ทางโน้นอยู่ทางซ้าย ฮะ อยู่ฝั่งซ้ายอันใหญ่ๆอยู่ฝั่งซ้ายพี่ได้พวกพี่ได้ยินนะไปเราลงไปเล่นกันต้อง ไม่หรือว่ามันต้องข้ามน้ำไปก่อน ถอดรองเท้า ประกาศว่ามันต้องข้ามน้ำไปก่อนนะ เหรอ ใช่ ต้องข้ามน้ำไปก่อนนั่นน่ะมันมีทาง ได้ไหมอะ เดี๋ยวค่อยข้ามเดี๋ยวค่อยมาเล่นปะเราไปเล่นอันใหญ่ดีกว่านี่งั้นเดี๋ยวเราเซลฟี่ตรงนี้กันก่อน1 รูป ตรงนั้นน่ะขาขึ้นมาเมื่อกี้ก็เห็นตัวนึงละ รอแล้วมันยาวขนาดนี้เลยเหรอ น่ามันตัวเล็ก เออ นี่เป็นลูกทำไมนี่มันยาว ก็มันสมบูรณ์นะมั้ง สารอาหารเต็มที่ อุดมสมบูรณ์ มันอยู่ข้างหน้าเท่านั้นข้างหน้าอนาคตเขาบอกว่า จะมีไส้เดือนตัวใหญ่เท่าคน แล้วคนจะตัวใหญ่เท่าไหนอะ คนจะตัวเท่าไส้เดือน สลับกันเหรอ ไม่ใช่หมายถึง โอ้ ไส้เดือน โอเคถึงแล้วจ้า Amazing โอ้โหน้ำตกสลัดได้นี่เราต้องเดินไปแบบพี่เขาหรือรอพี่เขาเดินมาก่อน โอ้ไม่เดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะ นี่ไงเฮ้ยโกกีต้องไปนั่งถ่ายรูปกับพี่เขาตอนนี้เราก็มาอยู่ที่น้ำตกสลัดใดแล้วค่ะโอ้ยน้ำเย็นมากระวังเลื่อนก็ขี่ไปนั่งตรงที่น้ำมันตกใส่สิไม่ไปนั่งตรงน้ำมันตกใส่ไปเล่นตรงไหนพอแล้วมั้งไปเล่นแป๊บเดียวเพราะว่าเดี๋ยวกว่าเราจะลงเฮ้ยนี่มันใบเมเบิ้ลเหรอนะใบเมเบิ้ลนี่เมเบิ้ลใหญ่อ่ะแล้วตาจะเล่นไหมเนี่ยฮะไม่เอาดูฟอเอาเธอจะเล่นเธอเล่นเลยเอาเลยเอาให้ว่ายน้ำ3 รอบเคยไม่ถ่ายรูปประกาศเลยนะเอาไหมล่ะถ่ายดิประกาศต้องเปียกไอ้หนูตอนนี้ก็เล่นน้ำกันเสร็จแล้วค่ะเดินกลับกันละค่ะ หนาวมาก เย็นมากเลยเกงเปียกมากเลย กินไส้กรอกดีกว่า ให้เขากิกินไปด้วยเดินไปด้วยนะคะเผื่อนอนแถวนี้อีกนะก็ได้อีกสักคืนแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยๆขับรถกลับพาปู่ไปล้างไตที่บ้านแฮปปี้ดีไหมไปถามย่าก่อน ขอกลับเดี๋ยว ฮะ เดินออกเดินทางตี 5ไม่มันแค่2 ชั่วโมงระวังบาดเจ็บค่อยๆเดินระวังไม้บาดปากนะประกันเดินขึ้นไปก่อนแล้วนะ อ้าว
ครบ6 กิโลแล้วจ้า น้ำเปล่า ไหวเปล่าเบบี หวาน แต่ประกันก็เลยว่าประกันจะไปเขาม่วงนี่แหละฮะสักชั่วโมงนึงถ้าหนูไม่ไปหนูก็เล่นน้ำตกอยู่กับย่าโอเคปะ น้ำเปล่าหวาน ก็แหมไปก็มาแล้วก็ให้ครบ3 ปีก3 กีบ3แฉก เราไปถามย่ากันเถอะอันนี้นะครับ เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะเมื่อกี้ก็มีอุบัติเหตุเล็กน้อยหน้าทิ่มมึงได้2 อันเองมึงได้2 แย่งเองปู่โทรตามแล้วรีบอ่ะเหมือนรีบยังไม่ถึง3 ชั่วโมงเลยวิ่งต่อก็เฮ้ยมีนิ้วมีนิ้วประกันนิ้วเมีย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 วอุ้มกลับบ้านนู่นเนี่ยประกันมันตามมาต้องตามมาเฮ้ยอย่าตามมาไม่ต้องตามมาตามมาทำไมเนี่ยเอ้ยมานี่